ย้อมคลามนะคะก็คือตั้งแต่เริ่มต้นของการเตรียมเนื้อคลามนะคะซึ่งเนื้อคลามที่เราจะมาใช้ในการก่อหม้อต้องเป็นเนื้อคลามที่มีคุณภาพคำว่าเนื้อคลามคุณภาพก็คือสีสวยการปลูกนะคะต้องมีขบวนการปลูกที่แม่นยำนะคะแล้วก็รวมถึงการแช่คลามนะคะการแช่คลามของเราจะดูที่อุณหภูมินะคะถ้าเกิดว่าอุณหภูมิ30 องศาขึ้นนะคะแช่คลามของเราก็จะอยู่ที่ 20-24 ชั่วโมงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าการแช่คลามของเราในช่วงนั้นอุณหภูมิต่ำกว่า 28-30 องศานะคะเราก็จะแช่อยู่ถึง 18-20 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าเราแช่นานเกินไปเราก็จะไม่ได้เนื้อคลามที่สวยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นหลักทางวิทยาศาสตร์ที่เรามาช่วยในการสังเกตในการแช่คลามนะคะให้เกิดความแม่นยำมากขึ้นทำให้เราได้เนื้อคลามคุณภาพมาก่อหม้อนะคะในเมื่อเราได้เนื้อคลามแล้วนะคะเราก็มาเริ่มต้นกระบวนการก่อหม้อซึ่งมีวัตถุดิบสำคัญ 1. เนื้อคลาม1 กิโลนะคะ 2. น้ำมะขามเปียก 3. น้ำด่างขี้เถ้า 4. ปูนแดงนะคะอันนี้จะเป็น4วัตถุดิบหลักที่เราใช้ในการก่อหม้อเมื่อการก่อหม้อเสร็จสิ้นแล้วนะคะก็ใช้ระยะเวลา 1-3 วันค่ะพักให้หม้ออยู่ตัวแล้วค่อยมาทำการย้อมนะคะซึ่งขบวนการย้อมก็คือจะมีการเตรียมเส้นใยก่อนย้อมนะคะก็เส้นใยที่เราใช้จะมี2แบบก็คือ1เส้นใยเรยอนหรือว่าซีกวงเป็นเส้นใยสังเคราะห์นะคะการเตรียมเส้นใยก่อนย้อมของซีกวงเราก็คือเราจะต้มทำความสะอาดประมาณ 20-30 นาทีนะคะพอต้มเสร็จเราก็มาล้างน้ำเปล่าอีก 3-4 น้ำนะคะเพื่อที่จะล้างเอาแป้งแล้วก็สารฟอกขาวที่อยู่ในเส้นใยออกให้หมดนะคะแล้วก็เราบิดให้หมาดค่ะบิดหมาดเสร็จแล้วก็นำมาย้อมในหม้อย้อมที่พร้อมย้อมนะคะก่อนย้อมเราก็จะมีการโจกหม้อ3 ครั้งนะคะการโจกหม้อก็เพื่อเป็นการเติมฟองอากาศให้กับคลามหม้อคลามของเรานะคะให้เกิดสีฟองน้ำเงินนั่นเองค่ะหลังจากที่เราโจกเสร็จนะคะเราก็นำเส้นใยย้อมแบบหมุนไหลนะคะเราจะมีการนับ50 ครั้งเพื่อที่เป็นการจับเวลาในการย้อมเส้นใยนะคะการจับเวลานี้ก็คือ1จะเป็นช่วยการฝึกสมาธิในการย้อม2ก็คือจะเป็นการกำหนดระยะเวลาในการย้อมให้สีเสมอค่ะซึ่งพอเราย้อมครบ50 กรัมแล้วนะคะหมุนไหล50 กรัมแล้วเราก็บิดให้หมาดเพื่อที่จะให้โดนอากาศนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนจากสีเขียวเวลาที่เรายกฝ้ายขึ้นมาจากหม้อจะเป็นสีเขียวนะคะพอโดนอากาศปุ๊บจะกลายเป็นสีน้ำเงินค่ะนี่จะเป็นปฏิกิริยาทางเขาเรียกออกซิเดชันนะคะกับอากาศนั่นเองนะคะทำให้เกิดการเปลี่ยนสีพอเรากระทบเสร็จแล้วเราก็นำลงย้อมในหม้อเดิมถ้าเกิดว่าหม้อเราแข็งแรงเราจะย้อม 2-3 รอบได้นะคะก็คือ1หม้อจะย้อมได้ที่200 กรัมก็คือรอบละ50 กรัมนั่นเองค่ะอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนของการย้อมเส้นใยเรยอนนะคะส่วนฝ้ายนะคะการเตรียมเส้นใยก่อนย้อมเราก็จะต้องต้มแล้วก็มีการล้างทำความสะอาดแล้วก็มาทุบก่อนย้อมนะคะเพราะว่าเราต้องทำความสะอาดเยอะกว่าเรยอนเพราะว่าเขาจะมีไขมันธรรมชาติจากเส้นฝ้ายนั่นเองนะคะถ้าเราทำความสะอาดดีก็จะย้อมฝ้ายติดดี2ชนิดนี้ความยากง่ายแตกต่างกันตรงไหนก็คือฝ้ายเข็นมือจะหนักนะคะน้ำหนักคือเวลาที่เราย้อมเราต้องใช้กำลังเยอะแล้วก็ถามว่าติดง่ายไหมก็ค่อนข้างที่จะคือเราถนัดในเส้นใยเรยอนเราก็เลยมองเหมือนว่าจะต่างแค่น้ำหนักค่ะส่วนการติดสีนี้ถ้าหม้อเราพร้อมย้อมเมื่อไหร่ทั้ง2 อย่างก็คือมีความสำคัญเท่ากันนะคะหลักในการย้อมของเรานะคะจะอยู่ที่การปรุงหม้อค่ะถ้าเกิดว่าเราปรุงหม้อดีดูแลหม้อดีสัดส่วนได้มาตรฐานหรือว่าปริมาณที่เรากำหนดนะคะในที่ไม่ขาดไม่เกินหม้อเขาจะสวยรวมถึงฤดูกาลด้วยนะคะถ้าร้อนมากหรือว่าหนาวมากหรือว่าฝนตกบ่อยๆถ้ามีอากาศชื้นหม้อก็จะไม่สุกก็คือเราก็จะย้อมฝ้ายไม่ค่อยติดเพราะฉะนั้นก็คืออยู่ในระยะอุณหภูมิที่ปกติพอดีนะคะหม้อเราจะสวยโดยเฉพาะหน้าฝนนะคะจะย้อมยากมากเลยอันนี้เราจะคือความชื้นเขาจะมีเยอะนะคะหน้าฝนทำให้หม้อเราไม่ค่อยสุกเนื่องจากว่าไม่ค่อยมีแดด
แต่ถ้าช่วงไหนที่มีแดดหรือว่าร้อนแต่ไม่ร้อนมากนะคะหม้อเราจะสุกสวยแล้วก็จะย้อมง่ายจะเป็นช่วงของฤดูกาลอยู่ค่ะอันนี้จะเป็นการสังเกตของเรานะคะในเรื่องของการย้อมสีแต่ถ้าเราอยากให้สีเข้มขึ้นเราก็ต้องใช้ฝ้ายใจเดิมลงย้อมซ้ำอีกหลายๆหม้ออย่างเช่น1หม้อเราจะย้อมได้เฉดสีฟ้าคราม 1-2 หม้อจะได้อยู่ที่เฉดสีฟ้าครามนะคะแล้วก็ 3-4 หม้อจะอยู่สีที่สีน้ำเงิน 4-6 หม้อจะอยู่ที่สีกรมค่ะอันนี้คือใจเดียวนะคะถ้าเราย้อมซ้ำๆแบบนี้เราก็จะได้สีเข้มขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการย้อมสีครามธรรมชาติค่ะโครงการยกระดับมาตรฐานผ้าย้อมครามนะครับเป็นการจัดทำดัชนีชี้วัดมาตรฐานคุณภาพนะครับในด้านต่างๆซึ่งได้แก่ค่าสีนะครับในหน่วยสากลนะครับค่าดัชนีการสะท้อนกลับรังสีอัลตราไวโอเลตซึ่งดัชนีเหล่านี้จะเป็นตัวชี้วัดระดับคุณภาพของผ้าครามของจังหวัดสกลนครผ้าครามของสกลนครเนี่ยใส่แล้วจะไม่ดำนะครับเหมือนกับเวลาเราทาครีมกันแดดนะครับผ้าครามมีคุณสมบัตินะครับในการสะท้อนกลับรังสีอัลตราไวโอเลตโดยเฉพาะเม็ดสีครามซึ่งเป็นอนุภาคนาโนนะครับจะสามารถป้องกันแสงแดดได้เป็นอย่างดีนะครับค่าความคงทนของสีต่อแสงซีนอนอาร์คจะเป็นค่าที่บอกว่าผ้าครามของจังหวัดสกลนครเมื่อนำไปซักและตากแดดสีจะไม่ซีดง่ายนะครับค่าความคงทนของสีต่อการขัดถูแบบแห้งก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราใส่ผ้าไปนานๆนะครับจะสังเกตว่าผ้าจะมีสีซีดนะครับค่าเหล่านี้จะบอกว่ามันมีความคงทนเมื่อเราเอาไปซักหลายๆครั้งนะครับค่าการจัดการความชื้นและค่าการระบายเหงื่อเป็นค่าที่จะบอกว่าผ้าครามสกลนครยิ่งใส่แล้วยิ่งเย็นนะครับเพราะการจัดการเหงื่อของผลิตภัณฑ์เส้นใยนะครับถ้าจัดการเหงื่อได้ดีแล้วเนี่ยจะใส่แล้วเย็นนะครับเนื่องจากอากาศจะถูกระบายออกได้ง่ายนะครับกันดีอยู่แล้วว่านะคะผ้าย้อมครามธรรมชาติเนี่ยเป็นภูมิปัญญาที่ทรงคุณค่าของจังหวัดสกลนครนะคะแล้วด้วยความที่ย้อมธรรมชาตินะคะเฉดสีที่ได้จากการย้อมแต่ละครั้งจะไม่เหมือนเดิมแบบ100%นะคะแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์มีภูมิปัญญาในการทอแล้วก็ย้อมผ้าย้อมครามนะคะให้ได้เฉดสีที่ลักษณะใกล้เคียงกับของเดิมค่ะทีนี้ด้วยความที่ว่าเฉดสีมีหลากหลายใช่ไหมคะมีปัญหาเกิดขึ้นค่ะระหว่างการสื่อสารของโทนสีหรือเฉดสีของผ้าย้อมครามธรรมชาตินะคะระหว่างต้นทางคือผู้ผลิตกับปลายทางคือผู้บริโภคนะคะดังนั้นทีมนักวิจัยเราจึงได้คิดค้นเครื่องมือนะคะแผ่นเทียบสีย้อมครามธรรมชาติเกิดขึ้นมาเพื่อให้ใช้งานกันค่ะกระบวนการต่างๆเหล่านี้นะคะถือเป็นการที่จะสร้างมาตรฐานนะคะในการสื่อสารเรื่องของโทนสีของผ้าย้อมครามธรรมชาตินะคะให้เป็นมาตรฐานเดียวกันสื่อสารตรงกันระหว่างผู้ผลิตต้นทางกับปลายทางผู้บริโภคด้วยรหัสอ้างอิงโทนสีผ้าย้อมครามธรรมชาติที่เราผลิตขึ้นมานะคะเพื่อให้ใช้งานอย่างแพร่หลายต่อไปในอนาคตค่ะ